มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอินดี้ไม่อินดี้หรือว่าผู้เล่นพร้อมเปิดใจที่จะลองอะไรใหม่ๆไหมเพราะว่า1คือมันเกี่ยวกับคนเบื่อ Triple A เพราะว่าค่ายที่ทำมันเฮงซวยใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ใครเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นล่ะเรามาถึงเนื้อหาแรกของวันนี้ที่ผมเตรียมไว้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรียกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์หรือว่าแสงสุดท้ายเป็นความหวังใหม่ A New Hope ของวงการเกม Triple A หรือวงการเกมคอมพิวเตอร์หรืออุตสาหกรรมเกมนั่นเองนะจริงๆผมแอบแปลกใจเพราะว่าตอนที่เคยอ่านข่าวมาเยอะๆก็จะเห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยตัวเกมต่างๆที่ลงเนี่ยเวลาผมยกตัวอย่างตลาดใน PC หรือในคอนโซลหรือในมือถือหรืออะไรก็ตามเนี่ยหลายๆค่ายแม้แต่ Ubisoft ตอนปีที่แล้วที่มีเกมเขาเจ๊งหลายเกมเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆตัวเลขที่เราเห็นใน SteamDB หรือว่าทางคอมพิวเตอร์มันเป็นแค่ส่วนน้อยหลายๆครั้งเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่เขาอยู่ที่คอนโซลถูกปะคอนโซลคือตลาดใหญ่ที่เป็นเรียกว่าน้ำหล่อเลี้ยงแต่วันนี้ผมเห็นข่าวนี้เกิดขึ้นมาก็เลยเดี๋ยวเอามาคุยกันในค่ำคืนนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นแฟกต์แค่ไหนละกันนะครับเนื้อหานี้เขาบอกว่านักวิเคราะห์กะว่าผู้เล่นเกม PC และลูกค้า Steam เป็นจุดสว่างที่แท้จริงเรียกว่าแสงสุดท้ายอะไรอย่างนี้นะในขณะที่อุตสาหกรรมเกมกำลังดิ้นรนเรื่องราคาและความยั่งยืนเราสามารถมองเห็นกลุ่มเป้าหมายที่ตื่นเต้นที่จะลองสิ่งใหม่ๆด้วยจำนวนเกมที่ออกมาใหม่ทุกปีการใช้จ่ายของผู้บริโภคในด้านเกมที่ค่อนข้างคงที่ก็คือลูกค้าไม่ได้เพิ่มเหมือนลูกค้าก็แบบเดิมๆน่าจะประมาณนั้นนะลูกค้าแบบคงเดิมไม่ได้เพิ่มจำนวนอะไรอย่างนี้ค่าครองชีพเนี่ยก็สูงขึ้นเครื่องเกมและกราฟิกการ์ดคือการมึงจะทำคอมดีๆสักเครื่องมาเล่นก็ยากทุกอย่างราคาแพงขึ้นเนื่องด้วยการขาดแคลนชิ้นส่วนหรือเป็นช่วงเวลาเกิดสงครามเกิดเศรษฐกิจไม่ดีอะไรก็ว่าไปอย่างอยู่ๆตอนนี้อย่างล่าสุดก่อนนี้แม่งแรมแพงใช่ป่ะแล้วตอนนี้ SSD การ์ดแม่ง SD การ์ดแม่งก็มาแพงใช่ไหมไอฮาร์ดดิสก์ผมก็ไม่รู้นะมีคนมาถามในกลุ่มเหมือนกันว่าพี่มันแพงขึ้นเลยแหละคือผมไม่รู้เรื่องเลยเว้ยผมไม่ได้เป็นคนแบบผมเล่นเกมแต่ผมไม่ได้รู้เรื่องคอมเยอะนะพอแบบจะทำอะไรทีก็อัพทีก็ยกไปที่ร้านทีเดียวรวมถึงภาษีด้วยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับและเกมไลฟ์เซอร์วิสต่างๆก็กินเวลาและกินเงินจำนวนผู้เล่นไปมากมายนี่ก็เรื่องปกติจริงๆทุกเกมกินเวลาหมดผมถึงบอกว่าปัจจัยที่เราอยากจะอยู่ในโลกของวิดีโอเกมนะหลักๆที่ต้องเตรียมใจนะ1คือต้องเสียเงินไม่เสียเงินไม่ได้เว้ยหลายคนมีปัญหาเรื่องการเสียเงินก็ผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเสียเงินแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าคุณรู้สึกว่าเงินที่คุณเสียไปเนี่ยมันไม่คุ้มเว้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณต้องเสียต้องจ่ายนะมันไม่ใช่ว่าแบบเห็นเขาเล่นเกมกันสนุกก็อยากจะกระโดดเข้ามานะผมเห็นมาเยอะแล้วว่าเครื่องเกมไม่ว่าจะคอมหรือคอนโซลแม่งดองวางฝุ่นจับก็อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมของทุกคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะได้รับแบบเต็มที่นะครับโดยสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเช่นนี้แมสพิคาเทล่าผู้อำนวยการฝ่ายเกมและบริษัทวิเคราะห์ของเซอร์คาน่าพบว่าเกม PC และระบบนิเวศของ Steam เป็นแหล่งแห่งความหวังว้าวเป็นแหล่งแห่งความหวังเพราะว่าโครงสร้างความสำเร็จที่คาดเดาไม่ได้และยั่งยืนอย่างต่อเนื่องก็คือ Data หลังบ้านแหละเอาง่ายๆเหมือน Data ของ Steam เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเหมือนแบบเสถียรนะซึ่งคุณก็สังเกตดูได้ว่าเกมที่มันเกมหมาเนี่ยยอดไม่ตกนะแล้วก็ผู้เล่น Steam ก็ยังคงใช้ต่อเนื่องเรียกงี้ดีกว่าว่าผมว่าไม่มีใครที่มีคอมแล้วเล่นเกมคอมแล้วแม่งไม่ใช้ Steam ในการให้สัมภาษณ์ของเกม Radar พิคาเทล่าได้สะท้อนความคิดเกี่ยวกับปี 2025 ที่ผ่านมานะครับว่าสถานการณ์ของอุตสาหกรรมเกมในปีนี้หรือ 2026 ผมคิดว่าเราอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยชี้ให้เห็นถึงสภาพแวดล้อมของการควบรวมกิจการการซื้อกิจการการเลิกจ้างต่างๆนะและการโยกย้ายสิ่งต่างๆออกไปรวมถึงตลาดที่เกิดขึ้นมาใหม่และยังเน้นย้ำไปอีกว่าเกมฟอร์มยักษ์เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหานะในปี 2025 มีเกมประเภทนี้ออกมาค่อนข้างน้อยจริงๆมันไม่น้อยนะแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จมากกว่าซึ่งมันเกมหนึ่งบางทีแม่งใช้เงินเป็นพันล้านนะมันเจ๊งก็คือนั่นแหละครับละลายน้ำหมดนะเกมขนาดเล็กทั้งหมดที่เราเห็นได้ว่าได้รับความนิยมในปีที่แล้วอย่าง Clair Obscur Expedition 33 จริงๆมันไม่ถือเป็นเกมขนาดเล็กนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเกมอินดี้นะด้วยงบประมาณแล้วการทำงานอย่างตั้งใจเนื้องานผลงานออกมาไม่ใช่เกมเล็กๆคือไม่ใช่เกมกระจอก
ซึ่ง Clair Obscur Expedition 33 นะครับเป็นเกมที่โด่งดังมากในแง่ของการก้าวข้ามขีดจำกัดระดับเกมที่เคยถูกจัดวางว่าเป็นระดับ AA ก็คือต่ำกว่า Triple A ย้ำอีกทีว่าไอ AA Triple A Fourth A ที่อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าเกมนั้นดีหรือไม่ดีเนาะย้ำอีกทีเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วมันเป็นการที่เปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างนั้นว่าการลงทุนมากลงทุนน้อยซึ่งไม่ได้การันตีเลยว่าเกมดีหรือเปล่านะดังนั้น Clair Obscur เนี่ยเคยถูกจัดเป็นเกม 2A นะไอ้เหี้ยนึกว่าฐานหรือเกมที่ด้อยกว่า 3A นั่นเองหรือด้อยกว่า 4 และ 5A มันมีเกม 5A ด้วยหรือว่ามันมีใครเคยทำออกมายังแต่ล่าสุดผมเห็น Ubisoft เขาบอกว่าเขาจะทำ The Division 3 เป็น 5A นะโอ้โหกูรอเล่นใจแทบขาดเลยกูอยากจะรู้จังเลยว่าเกม 5A เป็นยังไงผมคิดว่าผู้คนเริ่มค้นพบสิ่งใหม่ๆมากขึ้นนักเล่นเกมเริ่มกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆที่อยู่นอกเหนือความคุ้นเคยของตัวเองโดยรวมแล้วผมคิดว่าเรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงจากเกม Triple A ขนาดใหญ่ที่เน้นเนื้อเรื่องไปสู่เกมขนาดเล็กหรือเกมที่สร้างโดยทีมงานขนาดเล็กและเกมฟรีขนาดใหญ่ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเกมฟรีขนาดใหญ่ก็คือเหมือนเกมฟรีทูเพย์งี้ใช่ไหมเกมจีนเหรอเกมฟรีทูเพย์แบบเกมชินอะไรอย่างงี้เหรอทำไมไม่บอกชื่อเกมมาด้วยก่อนจะไปกันต่อผมบอกงี้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยอยากจะกล้าลองอะไรใหม่ๆไม่ใช่นะผมว่าคนเล่นเกมคอมอะลองหมดอะไรที่เขาว่าสนุกอะคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่คุณจะซื้ออะคุณดูราคาคุณสิ่งที่คุณภาพที่แบบแม่งไหลเข้าหัวมาตอนแรกคือราคาว่ามันจะ500 1,000เรตหมายถึงเรตนะอยู่ประมาณ500บวกลบ1,000 1,000กว่า 2,000 ถูกเปล่ามันจะอยู่ประมาณนี้คุณจะรู้แค่นี้แหละแต่ถามว่าคุณจะรู้ว่านี่คือเกม Triple A ก็คืออะไรแม่งแตะ 2,000 อัพ60เหรียญอะไรก็ว่าไปประเด็นก็คือมันไม่ใช่ว่าเรายอมลองหรือเราตั้งใจจะเลือกแบบเฮ้ยเล่นเกม Indie ดีกว่าไม่ใช่แต่ว่าเขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปจากผลงานของค่ายใหญ่ที่ไม่ได้รับความน่าไว้วางใจค่ายใหญ่หลายครั้งทำออกมาก็คือเจ๊งไม่ดีสูตรเดิมไม่มีความน่าสนใจจนคนแม่งเบื่อหน่ายทำให้เกิดday one phobia หลังๆไม่มีใคร day one แล้วตั้งแต่ Cyberpunk มา Battlefield อะไรตั้งแต่หลายปีก่อนอ่ะมันสะสมมาดังนั้นเวลาเกมค่ายใหญ่หรือเกมโปรโมทเยอะๆคุณเห็นว่าแป๊กเยอะไมคุณมึงดู My Eye ดิ My Eye ก็หนักหรือล่าสุด High Guard ไปเปิดตัวในงานก็แป๊กอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเป็นเกมฟรีไม่ฟรีก็ตามอะนะมันทำให้ผมว่าผู้เล่นเนี่ยรู้สึกเราลองมองให้กว้างขึ้นดีไหมเราเลิกมองเกมกระแสหลักหรือเกมที่เป็นตลาดหรือการโปรโมทหลักๆเราดูเกมนอกกระแสบ้างนู่นนี่นั่นบ้างและผมว่าหลายคนตอนเนี้ยรอทำสิ่งหนึ่งก็คือรอดูผลลัพธ์จากคนอื่นคือไม่ใช่ว่าแบบเราไม่เชื่อถือสื่ออีกแล้วอะแล้วมีเดียหรือสื่อหลักที่ออกมาว่าเฮ้ยเกมนี้ออกใหม่นะเกมนั้นจะดีเกมนี้จะไม่ดีอะเราไม่ได้เชื่ออีกแล้วแต่เรารอดูว่าไหนดูซิให้มันออกมาก่อนดูซิว่ายอดเป็นไงผู้เล่นเยอะไหมปากต่อปากเป็นยังไงสิ่งที่คุณจะทำก็คือคุณรอปากต่อปากคุณรอถามคนใกล้ตัวรอเช็คในกลุ่มรอดูซิเอ้ยมันเป็นไงเฮ้ยพี่เขาว่าสนุกว่ะเฮ้ยอย่างผมเนี่ยผมก็ถามนะผมว่าเฮ้ยถามน้องคนนี้น้องเป็นไงวะร้องยังไอ้นี่เป็นไงดูความคิดแต่ละคนปรากฏไอ้นี่ก็สนุกไอ้นี่ก็มันอย่างตอน Ark Raider อะผมรู้เลยว่าเกมแม่งปังแน่นอน ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมเก่งแล้วผมแบบกูจับแล้วกูรู้สึกได้ว่าแบบเหมือนกูเป็นนักชิมอาชีพอะที่กูจับแล้วกูรู้สึกว่าสนุกแม่งดังแน่ไม่ใช่นะคือผมชอบส่วนตัวอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะดังจนกระทั่งวันที่มันออกวันแรกแล้วผมก็ไปป้ายยาให้คนรู้จักใกล้ตัวที่ไม่ใช่คนที่เป็นลูกเพจนะเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลองไปซื้อดูบางคนซื้อบางคนยังไม่ซื้อภายใน24ชั่วโมงพออีกวันหนึ่งเนี่ยไอ้คนที่ผมไปป้ายยา แม่งเล่น Ark Raider แบบทั้งวันและเล่นแบบเป็นตี้ทุกคนมีตี้ของตัวเองแบบเป็นดอกเห็ดผุดตุบๆๆๆๆแล้วเล่น Ark Raider ทุกคนแค่นี้ผมรู้เลยว่าเกมแม่งดังแม่งเกิดแน่นอนเพราะว่าแปลว่ามันทำงานแล้วบางทีต้องไล่ดูยูทูบเบอร์บางคนที่เล่นเกมนั้นว่าโอเคไหมใช่ด้วยส่วนหนึ่งแต่บางทียูทูบเบอร์ถ้าช่องใหญ่มากบางทีมันก็เป็นงานนะมันก็เป็นมันเป็นอาชีพเขาอะที่ต้องรีวิวต้องอะไรเงี้ยก็ลองดูด้วยต่อมา เราได้เห็นนักพัฒนาอาวุโสจากทั่วโลกจากอุตสาหกรรมทั่วโลกอย่างฮิเดโอะโคจิมะไปจนถึงฮิโรโนบุซากากุจิผู้สร้าง Final Fantasy ต่างชื่นชม Clair Obscur Expedition 33ไม่ใช่แค่ในฐานะเกมที่ยอดเยี่ยมแต่ยังถูก
มองว่าเป็นแบบอย่างในการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็คือจริงๆมันไม่มีอะไรยากซับซ้อนเลยเว้ยก็คือแค่เขาตั้งใจทำเกมที่ดีออกมาเท่านั้นเองคือถ้าใครมันคือตอนเนี้ยผมมีความรู้สึกว่า Insight อะเขาเข้าใจไม่ตรงจุดบางอย่างตั้งนานแล้วนะไม่ใช่เพิ่งแค่ข่าวนี้นะเขาชอบคิดอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยคนมันก็คงแบบเบื่อ Triple A แล้วคนไม่เบื่อนะเว้ยมึงทำเกมให้ดีดิเหี้ยคนไม่เบื่อนะ 2,000 บาทนี่คนแม่งยอมซื้อนะแต่ว่าแนวคิดก็ไม่เหมือนกันแล้วคุณว่าค่ายใหญ่อย่าง Ubisoft เนี่ย หลักคิดในการจะทำเกมหนึ่งอะเหมือนทีมทำ Expedition 33เปล่าล่ะแม่งไม่เหมือนอยู่แล้วผู้พัฒนาแม่งถึงลาออกมาทำเองไงเพราะเขาอยู่ Ubisoft มาก่อนเหมือนกันเดี๋ยวพอผมตัดคลิปนี้ลงไปลงอะเดี๋ยวจะชอบมีคนมาพูดว่าอะไรเนี่ยพี่แม่งเอะอะก็ด่า Ubisoft อ้าวไอ้เหี้ยแม่งค่ายใหญ่สุดมึงให้กูพูดถึงค่ายไหนค่ายใหญ่สุดที่มันเห็นภาพชัดสุดในการที่ออกเกมมามันภาพชัดสุดนโยบายในองค์กรชัดสุดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าค่ายใหญ่สนใจบ้างลืมหูลืมตาบ้างแล้วทำแบบที่มันควรจะเป็นเกมนั้นๆนะผมว่าไม่เกี่ยวกับเกมใหญ่เกมเล็กเกมกี่ A นะประสบสำเร็จได้หมดเกมเจ๋งๆยุคนี้มาจากกระแสปากต่อปากมากกว่าโปรโมทโครมครามอีกใช่เพราะว่ามันเป็นยุคที่คนเชื่อมั่นใน personality เขาเรียกว่าคนเชื่อมั่นในบุคคลด้วยกันแล้วอ่ะเขาไม่ได้เชื่อในองค์กรใหญ่อย่างสมัยก่อนถ้าย้อนไป30ปีตอนผมเด็กๆเนี่ย อะไรที่ถูกการันตีโดยแบรนด์ใหญ่องค์กรใหญ่ภาพใหญ่โลโก้ที่น่าเชื่อถืออย่างเคยได้ยิน Trusted Brand ปะ Trusted Brand มันเกิดขึ้นจากหนังสือ Reader Digest ที่แบบเหมือนร้านอาหารอันนี้สินค้าอันนี้แบรนด์นี้น่าเชื่อถือเขาจะให้ตรา Trusted Brand แล้วคนแม่งจะเชื่อเลยไม่ต่างจากทุกวันนี้ที่มี Michelin Star อะไรแบบเนี้ยผมถามว่า มึงแคร์ปะเดี๋ยวนี้เอามาชิมก่อนถูกว่าทุกคนก็จะแบบไหนเอามาชิมก่อนกูไม่เชื่อหรอกต่อให้ไม่มีมิชลินสตาร์ถ้ามีเพื่อนมึงที่มึงแบบสนิทกันแล้วเชื่อถือได้เนี่ยบอกที่ร้านนี้แม่งอร่อยชิบหายมึงไปแดกผัดไทยปักซอยนี้อร่อยสัตว์เป็นร้านป้าเว้ยเฮียป้าแก่ๆยืนผัดอยู่มึงรีบไปนะคนแม่งเยอะมากมึงไม่สนมิชลินสตาร์มึงไปแล้วคือมึงอยากแดกเลยแน่นอนเพราะว่าแบบ เพื่อนบอกกันว่าเฮียอันนี้กูไปดีกว่านึกออกใช่ไหมภาพปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้แล้วอะไรก็ตามที่มันถูกตีตาโปรโมทมาหลายๆครั้งมันทำเสียชื่อเสียงแล้วมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่โม้อะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีสติฉุกคิดมากขึ้นแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วก็ดูอะไรที่มันละเอียดถี่ถ้วนขึ้นซึ่งจริงๆเป็นข้อดีนะเรียกว่ามีสติในการเลือกเสพมากขึ้นคุณพิสคาเทล่านะครับเห็นด้วยว่าเป็นมาตรฐานที่ดี ยอดเยี่ยมด้วยเหตุผลหลายประการนะครับเช่นเดียวกับตัวอย่างเกม Peak หรือเกม RV Gadget RV Gadget เนี่ยมันเป็นอะไรวะผมจำไม่ได้ว่าชื่อคุ้นๆนะแต่ Peak เนี่ยผมก็มีนะแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าเพื่อนที่เล่นด้วยเขาไปเล่นเกมอื่นกันแล้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระแสการร่วมเล่นเกมแบบ Friend Loop ที่กำลังเฟื่องฟูไอ้ Friend Loop เนี่ยมันก็คือเรื่องเดียวกันกับที่ผมพูดไปคือการปากต่อปากนะนึกออกปะ Friend Loop คือปากต่อปากคือเพื่อนชวนกัน Friend Loop เนี่ยเป็นหลักเดียวกับที่เกมมือถือมันประสบความสำเร็จนะอย่าง ROV อย่างเงี้ยก็เกิดจาก Friend Loop นะวันที่ผมเล่นน่ะก็คือมีเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนแม่งก็แบบเพื่อนเล่นอยู่คนเดียวตอนแรกแล้วก็มาบอกพอผมเล่นมันก็เป็น2คนแฟนผมเห็นผมเล่นผมก็ลองให้เธอลองสิแล้วแม่งเสือกเข้าถึงง่ายก็กลายเป็นตี้3แล้วมันก็กระจายไปเรื่อยๆมันเป็นการแบบกระจายแบบว่าการแพร่เชื้อแห่งความสุขอะอะไรอย่างงี้ มันก็คือ Friend Loop ซึ่งเป็นสิ่งที่ปกติถ้าเกมดีและปากต่อปากทำงานมันก็จะเกิดขึ้นนะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไรเลยนะอันนี้จริงผมก็ไม่เข้าใจว่าเรื่องง่ายๆอย่างนี้ทำไมมึงเข้าใจยากกันนะพวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ลองดูพวกเขาเป็นตัวอย่างซินี่ก็คือที่คุณพิทาจิโอไม่ใช่พิทาจิโอเฮียคุณพิสคาเทล่ากล่าวไว้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจและทำให้ผมมีความหวังและมองโลกในแง่ดีคือความเต็มใจของกลุ่มผู้เล่นใน Steam ในการลองสิ่งใหม่ๆเหล่านี้พิคาเทล่ากล่าวเกมเหล่านี้โดยทั่วไปแล้วมีราคาค่อนข้างต่ำไม่ใช่เกม70เหรียญเกมเหล่านี้เป็นเกมที่ผู้คนสามารถลองเล่นได้และถ้าไม่ชอบพวกเขาก็รู้สึกสบายใจที่จะลบออกหรือขอคืนเงินหรืออะไรก็ตามแต่กลุ่มผู้เล่น Steam นั้นเปิดโอกาสให้ทดลองสิ่งต่างๆมากมาย คุณจะเห็นเกมเหล่านี้ปรากฏขึ้นตลอดเวลาและบางเกมอาจอยู่ได้สักพักบางเกมอาจอยู่ได้แค่2-3สัปดาห์แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับผู้ที่สร้างเกมเหล่านั้นที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการลงทุนทั้งเวลาและเงินผมคิดว่าตอนนี้ตลาดเกม PC มีจุดที่สว่างและสดใสมากๆเพราะผู้เล่น PC มีความเต็มใจที่จะทดลองอะไรใหม่ๆในขณะที่เกมคอนโซลส่วนใหญ่ก็มีแต่เกมเดิมๆ
ติดอันดับเกมยอดนิยมทุกสัปดาห์ทำให้ผู้เล่นเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นได้ช้ากว่าด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทั้งการค้นพบเกมใหม่ๆ และการติดอยู่กับเกมที่ชอบ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆที่เราเห็นกลุ่มผู้เล่นที่ตื่นเต้นในการลองสิ่งใหม่ๆ การเล่นเกมบน PC มีความสำคัญอย่างยิ่งกับเกมจากญี่ปุ่นและจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลกมานานแล้ว มันเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้างที่สุดเสมอมาและเข้าถึงได้ง่ายที่สุด เมื่อเกมอย่าง Peak สามารถเล่นได้บนคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า ลักษณะของแพลตฟอร์มที่ช่วยป้องกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตลาดคอนโซลในระดับหนึ่ง ซึ่งทางกลับกันบริษัท Valve ผู้ผลิตสตรีมกำลังเผชิญกับปัญหาเหล่านี้อยู่เช่นกันในขณะที่กำลังพัฒนาเครื่องเล่นเกมไฮบริดอย่าง Steam Machine ขึ้นมาโอเคเอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเดิมนะผมเท่าที่ผมอ่านดูนะเขาก็ยังพูดถึงเรื่องของการที่แบบผู้เล่นเกมคอมแบบชอบลองอะไรใหม่ๆจริงๆเราไม่ได้ลองอะไรใหม่ๆหรอกเราลองทุกอย่าง มึงลองทุกอย่างจริงๆในเครื่องผมไม่เคยเห็นมีใครมีในเกม AAA เลยแม่งมีทุกคนถ้าได้ชื่อว่ามึงมีคอมแล้วเล่นเกมแล้วด้วยความที่1คือเกมมันถูกกว่าคอนโซลทำไมก็ถึงไม่พูดประเด็นเรื่องเกมถูกกว่าคอนโซลวะจริงๆผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะเกมถูกกว่าไม่พอนะ performance ดีกว่าใดๆก็ตามไม่รู้ใครจะเถียงผมว่าก็คงมีแต่ว่าใดๆก็ตามถ้าเทียบกับคอนโซล PC มันก็เข้าถึงสเปคและภาพได้ในราคาต่ำกว่าไม่ได้แปลว่าเอา CPU มาวางเทียบกันเช่นแบบ Play 5 ตอนนี้ซื้อเครื่องละ 15,000 แล้วมึงก็เอา 15,000 ไปประกอบคอมนะอันนี้ไม่ได้บางทีมันต้องเทียบสเปคที่ทำได้แต่เอาจริงปัจจุบันสมมติว่าไม่นับจอไม่นับเมาส์คีย์บอร์ดที่อะไรอย่างเงี้ย CPU ตัวละ 15,000 ผมว่าก็เล่น60ลื่นๆได้ดีกว่า Play 5 แต่ Play 5 มันเป็น 4K ปลอมไงแต่ Play 5 ผมว่ามันได้ความสะดวกมันได้ความสะดวกมันก็เลยแบบแล้ว Play 5 มันมีขีดจำกัดเรื่องของการคอนโทรลมันเป็นคอนโทรลเลอร์มันเป็นจอยเราจะแบบพวกผู้เล่นพวกผู้ผลิตอินดี้ต่างๆจะไปทำให้ลงก็ยากอีกคือมีมุมหนึ่งที่เขาอาจจะลืมพูดไปคือผู้ผลิตอินดี้หรือผู้ผลิตเกมใหม่ๆเอาง่ายๆอย่างเกมไทยเขาต้องเลือกระหว่างลง Steam กับไปลง PlayStation หรือ Nintendo เขาก็ต้องเลือก Steam ก่อนเพราะว่า Steam มันเป็นตลาดเปิดกว้างให้กับมือใหม่หรือให้กับค่ายเล็กๆหรือค่ายอินดี้ที่เริ่มต้นได้มาลงขายเกมกันง่ายๆคือมันเป็นตลาดอย่าง PlayStation มันเหมือนมันเป็นห้างแล้วเข้าใจป่ะการที่เราจะกระโดดเข้าไปขายใน PlayStation แม่งต้องพร้อมเพราะฉะนั้นทุกคนเขาก็ต้องเริ่มต้นจาก PC ก่อนซึ่งตลาด PC ก็ไม่ได้แคบบางคนก็ทำแค่ลง PC แล้วก็จบแล้วก็ไม่ได้ทำลง Play 5 แล้ว PlayStation มันถึงได้เล่นเกมหลัง PC ซะส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เกม Exclusive เกม Indie เนี่ยมันจะเกิดใน PC ก่อนอยู่แล้วเกิดใน Steam ก่อนก็ลามไป Epic อะไรก็ว่าไปแล้วสุดท้ายก็ได้เล่นกันในคอนโซลหลังจากที่เขาโอเครู้สึกว่าพอไปไหวแล้วก็เลยมีการ Optimize ไปลงตลาด PlayStation เหมือนตลาดแบรนด์เนมส่วน PC เหมือนตลาดทั่วๆไปมีทั้งของแบรนด์และมีทั้งไม่แบรนด์ใช่ประมาณนั้นเลยคือเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับผมว่า PlayStation มัน niche นะมันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มนะหรือต่อให้คนไม่เคยเล่นเกมเลยคืออย่างนี้ผมสัมผัสมาโดยเอาเพื่อนผมแบบที่เติบโตมาด้วยกันที่ไม่ใช่เพื่อนเล่นเกมนะคือเพื่อนผมจะมี2ส่วนมีเพื่อนตั้งแต่ป.1 ป.2 มัธยมอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนมหาลัยเพื่อนทุกวันนี้ที่เล่นเกมด้วยกันที่สนิทกันก่อนที่ผมจะมาทำช่องที่ไม่ใช่เพื่อนๆที่แบบมาจากที่ผมทำช่องแล้วรู้จักกันนะเพื่อนดั้งเดิมเนี่ยที่เป็นเพื่อนเล่นเกมเนี่ยคือมาจากมหาลัยแทบจะ 100% เลยไม่มีเพื่อนสมัยเด็กเลยเพื่อนสมัยเด็กเนี่ยเขาจะเล่นอยู่แค่ส่วนใหญ่ก็คอนโซลซื้อมาเพื่อแบบเล่นเกมเตะบอลอะไรเงี้ยชอบดูบอลแล้วก็อยากเล่นเกมเตะบอลบางคนก็ซื้อมาเล่นเกมแข่งรถอย่างเดียวหรือก็ซื้อมาไว้เป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เล่นเกมดังๆว่างก็เล่นไม่ว่างก็ทำอย่างอื่นเป็นแค่แบบเหมือนไม่ต่างจากเครื่องบูเลเครื่อง DVD สมัยก่อนที่มาวางแปะคู่กับทีวีไว้แล้วว่างก็ค่อยจับพอนึกออกปะเป็นแบบ Activision อย่างหนึ่งที่เขามีประดับบ้านไว้ไม่มีใครมานั่งอ่านข่าวเกมดูข่าวเกมติดตามข่าวเกมหรือว่าเกมออกใหม่ก็ซื้อจริงจังเลยไม่มีเลยนะหรือบางคนมีคอมก็แบบทำไว้แค่แบบมาเล่น PUBG เล่น Dota อะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยเกมอื่นก็ไม่สนใจมันจะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มเล่นแบบเฉพาะทางแบบนี้เลยนะอันนี้คือกลุ่มเพื่อนผมนะแน่นอนคนละกลุ่มกับพวกเราที่กำลังดูผมอยู่แน่นอนอย่างพวกเราเนี่ยผมว่า7วันเนี่ยมีวันไหนที่คุณไม่อยู่หน้าคอมไหมผมถามง่ายๆแทบจะว่างก็มาเปิดคอมบางทีไม่ได้เล่นเกมหรอกเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ดูเคลียร์อะไรไปเรื่อยมันเป็นกิจกรรมประจำวันของเราไปแล้วที่ครึ่งชีวิตเราอยู่ในนี้
ดังนั้นเนี่ยนี่แหละคือตลาดที่เขาพูดถึงว่าเป็นแสงสว่างแต่จริงๆอ่ะกลุ่มนี้ผมบอกว่ามีมานานแล้วไม่ได้เพิ่งมีมาตั้งนานแล้วเกมอินดี้เนี่ยขายกันร่ำรวยประสบความสำเร็จมานานแล้วเกมอินดี้กลายเป็นค่ายใหญ่ประเด็นเลยนะผมตัดคัดสรุปเลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอินดี้ไม่อินดี้หรือว่าผู้เล่นพร้อมเปิดใจที่จะลองอะไรใหม่ๆไหมหรืออะไรก็ตามเพราะว่า1คือมันเกี่ยวกับคนเบื่อ Triple A เพราะว่าค่ายที่ทำมันเฮงซวยและมันทำได้น่าผิดหวังมันชอบทะเลาะกับลูกค้าจริงๆมีไม่กี่ค่ายด้วยซ้ำที่ทำ Triple A เอาคุณลองนึกดูดีๆจริงๆมีไม่กี่ค่ายนะไม่ได้เยอะนะครับหลายๆค่ายที่ทำอยู่มันก็แตกออกมาจากค่ายเดิมอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ไว้วางใจแล้วที่เราจะจ่าย 2,000 กว่าบาทเนี่ยให้เพราะว่าเดี๋ยวมึงเกิดอะไรขึ้นเราก็เลยรอแต่เกมอินดี้เนี่ยบางทีแบบเกมนี้แม่งดังขึ้นมาว่ะเท่าไหร่อ่ะ500ไอ้เหี้ยโอเคซื้อเลยอย่าง No Rest for the Weekend น่ะแม่ง400 บาทถ้ามีคนมาป้ายยาคุณก็ซื้อก็ได้วะ400ลองดูซิเป็นไงอาจจะซื้อมาดองก็ได้มันเลยทำให้เงินมันออกง่ายกว่าลองง่ายกว่านี่คือ1คือเรื่องราคานะ2คือเรื่องของปากต่อปากแหละซึ่งกลับไปเรื่องเดิมคือเราหมดความเชื่อถือในแบรนด์ในค่ายใหญ่ไปแล้วซึ่งใครทำอะใครเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ใครเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นล่ะ ก็พวกเขาเองยังไงโอเคเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราอยากลองอะไรก็ตามคือเกมไหนดีเราก็เล่นหมดอะเกมถูกก็ซื้อง่ายหน่อยอีซีมากเบสิกมากไม่มีอะไรเลยนะเรื่องนี้ถามว่าเป็นคือสตรีมมันเป็นช่องทางของคนอินดี้คนแบบเริ่มต้นอยู่แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ผมว่ามันก็จะไปได้อีกไกลอะไม่มีใครไม่มีสตรีมแน่นอนสตรีมมันเป็นนอกจากมันเป็นตลาดขายเกมแล้วนอกจากมันเป็นช่องทางหนึ่งของเกมหน้าใหม่เกมอินดี้แล้วเนี่ยมันเป็นคอมมูนิตี้ด้วยคือเราใช้งานสตรีมแม่งโคตรสะดวกรู้สึกไหมจะตี้กับเพื่อนก็ง่ายจะแบบดูสถิติก็ง่ายจะซื้อเกมก็ง่ายจะแบบมันสะดวกไปหมดเลยมันมีระบบถึงการเข้าไปเล่นในเกมแล้วมีเซฟคลาวไว้ให้มีเห็นว่าเพื่อนเล่นอะไรอยู่เพื่อนไว้ลิสต์อะไรไว้เกมนี้เพื่อนมีไหมหรือเกมนี้เพื่อนอยากได้เข้าเกมไปโอ้โหชวนตี้ก็ง่ายก็มีระบบสตรีมเข้าไปเป็นโอเวอร์เลย์ไปซอสอยู่แม่งสะดวกไปหมดเทียบกันกับบางค่ายเนี่ยแม่งวุ่นวายกว่านี้คือถ้าไม่นับตั้งแต่ผมเล่นมานะผมบ่นกับเพื่อนเลยอันนี้เป็นโจ๊กขำๆนะก็คือตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่มีสตรีมมาเนี่ยไอ้เหี้ย Monster Hunter Y ของ Capcom อะแม่งเป็นเกมที่ตี้ยากที่สุดแล้วของสตรีมเพราะว่ามันเป็นระบบแอดเฟรนของแม่งแต่ปัจจุบันเขาแก้แล้วนะแต่ตอนนั้นผมบ่นขำๆเพราะว่าสตรีมเนี่ยมันได้ชื่อว่าแบบสะดวกมากเล่นกับเพื่อนแบบกดกึ๊บกับชวนกันเสร็จเรียบร้อยสนุกได้พร้อมลุยอะไรอย่างงี้ก็มันก็เลยเป็นแพลตฟอร์มที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะมันไม่ได้เป็นบริษัทขายเกมด้วยซ้ำผมว่ามันเป็นแพลตฟอร์มแบบคอมมูนิตี้เป็นแพลตฟอร์มคอมมูนิตี้ที่มีการซื้อขายเกมได้หลากหลายมากหลายรูปแบบเกมดีสุดแพงสุดยันเกมอินดี้หลัก10 บาทและที่สำคัญมีลดราคาตลอดเวลาด้วยเฮียมีลดราคาแบบบ่อยมากแล้วลดแบบลดจริงลดแบบโอ้โหเฮียไม่ซื้อไม่ได้นึกออกไหมเออแล้วก็เราก็แชทกับเพื่อนได้เป็นคอมมูพูดได้สารพัดเรียกว่าสารพัดประโยชน์สวัสดีคุณโมซัมบิกนะครับไม่ต้องเสียตังค์ออนไลน์ด้วยถูกแม่งใช้ฟรีด้วยเรื่องของเรื่องโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อหาของแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของ Steam และผู้ใช้งาน PC ที่เคยถูกมองว่าเป็นลูกเมียน้อยตลอดเวลาเขาไม่ค่อยมีใครสนใจพวกเรานึกออกปะแต่จริงๆคือเราเนี่ยแบบแม่งเป็นกลุ่มใหญ่นะซึ่งคือผมกล้าพูดเพราะว่าผมไปมาทุกกลุ่มแล้วคอนโซลผมก็มี Nintendo ผมก็มีเกมมือถือผมก็เล่นเพราะนั้นกูอยู่ทุกข้าง เจอไอทีทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธหน้าวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันมากๆด้วยนะแล้วก็ใครที่ยังไม่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเป็นกำลังใจนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปของ Talk Control นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Talk Control นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใครจะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ดาบปราบมารดาบสายฟ้าและอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟสามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่องและมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไปเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมืองรักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น Talk Control ยินดีต้อนรับครับผม